ยัติพอเพียงนี่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียงจะต้องทำจริงจังแล้วก็พอเพียงทฤษฎีนี้ใช้ได้คือผมมาแย่เนี่ยมาแย่พูดถึงพอเพียงนี่ท่านทูตนี่ไม่ตั้งใจจะไม่พูดเรื่องพอเพียงนั่นมันไส้ตัวเองทุกวันเปิดวิทยุเศรษฐกิจพอเพียงอะไรพอเพียงก่อนพระเจ้าอยู่หัวแล้วลงท้ายคนก็ว่าพระเจ้าอยู่หัวพอเพียงเมื่อไรเราพอเพียงเราไม่ทำอะไรฟุ่มเฟือยก็พอเพียงฉะนั้นก็